สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอีกแล้วนะคะมาเจอกันกับคุณนับตังอีกแล้วนะคะกับหน้าเพจคุณนับตังครูสอนออนไลน์นะคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะเช็คภาพเช็คเสียงนะคะแล้วเช็คสัญญาณให้คุณนับตังหน่อยนะคะอ่ะชัดเจนมากเลยนะคะชัดเจนมากวันนี้คือแบบสดใสมากนะคะจริงจังมากนะคะตอนนี้ก็เขาเรียกว่าวันนี้จะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะแบ่งปันพวกเรานะคะเพราะว่าประสบการณ์โดยตรงของคุณน้ำตังเองนะคะประสบการณ์โดยตรงคุณน้ำตังเองเนาะอ่ะก่อนที่คุณจะเข้าเนื้อหาก่อนที่คุณจะแบ่งปันนะคะวันนี้ขอเช็คภาพอีกครั้งหนึ่งภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดหรือเปล่านะคะรวนเลข888มาได้เลยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามากดแชร์นะคะ1ครั้งนะคะหน้า Facebook ตัวเองแล้วกดแชร์ลงกลุ่มได้เลยนะคะแบ่งปันกันเพราะครูเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนคุณนับตังก็ได้โอเคไหมใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนคุณนับตังก็ได้เช่นทำไมฉันถึงเบื่อกับเป้าหมายของฉันทำไมฉันยังไม่รู้สึกตื่นเต้นกับเป้าหมายของฉันเลยทำไมฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีแรงกระตุ้นในการทำงานหรือเป้าหมายของฉันเลยใครรู้สึกแบบนี้บ้างใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้างมานะคะมาแบ่งปันกันนะคะมาแบ่งปันกันมาพูดคุยกันนะคะอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะรายงานตัวได้เลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วรายงานตัวได้เลยเนาะพร้อมยังคุณนับตังพร้อมแล้วนะคะตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะเราอาจได้ยินเสียงรถไหมนะคะอยู่ใกล้ๆแบบเขาเรียกว่าแบบสนุกมากเลยตอนนี้นะคะสนุกแล้วก็สดชื่นมากเลยมันเย็นมากเลยอ่ะทุกคนโอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะแชร์ลงกลุ่มหรือยังคะแชร์ในกลุ่มใหญ่ด้วยแล้วก็แชร์ลงไปในกลุ่มเพจเราด้วยเพจสินค้าเราด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ต้องบอกแบบนี้นะคะทุกคนคะเวลาที่เราคิดว่าเราอยากจะสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิธีการเอาจริงๆคุณนับตังเนี่ยสอนวิธีการเนี่ยสอนวันเดียวของเราสอนวันเดียวให้กับเราเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วเราก็รู้แล้วหลักเทคนิคในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำอย่างไรคุณนับตังสอนแค่วันเดียวพวกเราเข้าใจแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่มันสำคัญและการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนับตังมันไม่ใช่แค่การลงมือทำแต่มันเป็นวิธีคิดสวัสดีค่ะพี่แนนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะลูกทรายด้วยนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วแชร์ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณมากขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมาวันนี้เข้าเนื้อหากันได้เลยนะคะแชร์ไปรัวๆแล้วเนาะโอเคก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักคุณนับตังนะคะคุณนับตังเป็นใครมาจากไหนนะคะคุณนับตังเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานประจำมาก่อนคนหนึ่งที่เป็นลูกจ้างเขามาก่อนทั้งหมด12ปีนะคะ12ปีนี้ที่ครูเป็นลูกจ้างเขาแล้วก็มีความสุขกับงานที่ครูทำเช่นเดียวกันที่จริงแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าหนูทำงานประจำเนี่ยหนูสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าความสำเร็จแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะบางคนคิดว่ามีบ้านมีรถนั่นก็คือความสำเร็จของเขาแล้วใช่ค่ะสวัสดีพี่บีนะคะพี่บีจากเมืองอาบูดาบีนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สายรีดีด้วยสวัสดียามบ่ายพี่ชลาลีนสวัสดีค่ะพี่แนนบอกว่าติดตามครูมานานแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะครูสวยขึ้นทุกวันจริงๆค่ะนั่นไง ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชลาลินด้วยนะคะ FC ตัวยงคุณนับตังเลยคนนี้นะคะนักเรียนแบบเขาเรียกว่านักเรียนดีเด่นเลยนะคะเข้าเรียนตลอดเลยพี่ชลาลินนะคะน่ารักมากโอเคแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าความสำเร็จของเขาความสำเร็จของครูเนี่ยคือการได้มีเงินเก็บเอาจริงๆนะคะหลักล้านเนี่ยก็คือความสำเร็จของคุณนับตังแล้วนะคะแต่ว่าเอาจริงๆ12ปีที่เราทำงานประจำนะมันยังไม่ถึงล้านอ่ะมันยังไม่ถึงล้านแล้วเราก็พยายามต้องใช้คำว่าพยายามหานะคะสวัสดีพี่แหม่มกัลยาวันนี้สุดยอดมากได้เจอพี่แหม่มนะคะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เห็นครูเต้นใช่ไหมโอ้ตอนนั้นคือแบบบ้าพลังมากนะคะพลังล้นเหลือมาก และตอนนี้ยิ่งพลังล้นเหลือค่ะพี่แนนใช่พลังคือเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าการมันดีมากๆนะคะกับการใช้ energy มันดีมากๆกับการตื่นเต้นมันดีมากแต่เราไม่รู้ว่าเราตื่นเต้นภายนอกแล้วแต่ภายในของเรามันยังว่างเปล่าสวัสดีพี่อุไรพลทุกคนวันนี้ทุกคนทำไมแบบรัวมากค่ะใครคอมเมนต์นะคะใครที่กดหัวใจกดไลค์ใครที่แชร์ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่1ไปเลยโอเคไหมเพราะคลิปนี้มันดีมากๆคลิปนี้มันดีมากๆเนาะสิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกว่าอย่างที่บอกว่าครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกจ้างเขามาก่อน12 ปีนะคะแต่ว่าความสำเร็จของเรามันยังไม่ถึงเป้านะคะมันยังเลื่อนลอยเคยเก็บเงินจริงๆน่ะ12 เดือนนะคะได้100,000 บาทครูตั้งใจเก็บมากนะคะตั้งใจเก็บสุดๆถามว่าได้ไหมได้แต่มันยังไม่ถึงเป้าอยู่ดีนะคะเราก็ยังเฮ้ยฉันคิดว่ามันต้องได้อีกนะคะหลังจากนั้นครูก็เริ่มมองหาอาชีพเสริมก็คืองานออนไลน์โอ้พี่แนนบอกว่ารางวัลที่1นอนมาแล้ว พี่แนนชอบใช่ไหมพี่แนนคือแบบครูพี่แนนชอบเลยอันนี้ใช่ไหมแล้วก็พอเราได้มองหาครูก็ได้เจองานออนไลน์ค่ะซึ่งครูเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนนะคะเหมือนที่พี่แนนเคยรู้จากครูนับตังเนาะเมื่อก่อนเนี่ยครูเป็นตัวแทนใช่ไหมพี่แนนเนาะพอเป็นตัวแทนเนี่ยครูก็เริ่มจากเงินหลักร้อยหลักที่ครูมีนะคะครูไม่ได้เหมือนคนอื่นที่เขามีต้นทุนนะคะเขามาลงทุนเป็นล้านเขามาลงทุนเป็นแสนแต่ครูนับตังไม่ได้มีต้นทุนแบบนั้นแต่การที่ไม่มีต้นทุนของครูเนี่ยมันจะเป็นข้อดีให้กับครูนับตังก็คือเราเรียนรู้มากกว่าคนอื่นครูไม่ได้มีเงินที่จะไปลงคอร์สเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ครูใช้วิธีการเรียนฟรีนะคะเรียนฟรีหน้าเพจอาจารย์บัณฑิตเรียนฟรีหน้าเพจครูรุ้งใช้วิธีการเรียนฟรีทั้งนั้นค่ะแล้วก็เอามาลงมือทำนะคะลงมือทำพอลงมือทำเสร็จเนี่ยเรามีความคิดที่เติบโตขึ้นเรามีความคิดที่เติบโตขึ้นจากเมื่อก่อนที่เราเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ธรรมดาคนหนึ่งจากเมื่อก่อนที่เราเป็นตัวแทนธรรมดาคนหนึ่งก็เริ่มอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็ทีแรกกล้าไหมไม่กล้าเลยนะคะไม่กล้าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แต่พอเรามาฟังอาจารย์บัณฑิตทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งหมดทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งปวงไม่มีอะไรที่คนอย่างครูนับตังทำไม่ได้ครูคิดแบบนี้ค่ะและใช่สวัสดีพี่สาวครูนับตังด้วยสวัสดีทุกคนว่างนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ตุ๊กติ๊กผู้มั่งคั่งร่ำรวยบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะเรียนฟรีอยู่ค่ะได้ผลลัพธ์หลายอย่างแล้วค่ะเห็นไหมทุกคนเห็นหลักฐานไหมคะพี่แนนเรียนฟรีพี่แนนยังได้ผลลัพธ์ดังนั้นครูเนี่ยอยากจะบอกมากๆสำหรับคนที่บอกตัวเองว่าไม่มีทุนแต่น้อยมากค่ะที่ครูจะเจอลูกศิษย์ที่บอกว่าหนูทุนน้อยหนูไม่มีทุนน้อยมากๆเห็นไหมเพราะว่าครูจะเจอคนที่เหมือนกับครูนับตังค์ไม่มีทุนแต่ว่าเรียนฟรีแล้วก็ลงมือทำเห็นไหมคะแต่ต่างจากคนที่มีทุนลงทุนไปแล้วไม่ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์อะไรเห็นไหมคะดังนั้นครูจะบอกลูกศิษย์ครูเสมอครูจะบอกพาร์ทเนอร์ครูเสมอว่าให้เรียนฟรีก่อนแล้วลงมือทำก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนฟรีแล้วเราลงมือทำแน่นอนผลลัพธ์มันเกิดแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีทุนแต่เราไม่ทำอะไรเลยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยสต็อกของยังกองอยู่ในบ้านขายไม่ได้เจ๊งไม่มีทีมงานกดดันตัวเองเห็นไหมคะชัดเจนไหมครูไม่อยากให้พวกเราไปลงทุนก่อนแต่ให้พวกเราเรียนรู้ก่อนแล้วลงมือทำก่อนซึ่งครูนับตังแบ่งปันอยู่หน้าเพจนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดและการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ใช่ค่ะไม่มีทุนเรียนฟรีลงมือทำมันเป็นไปได้พี่ติ๊กก็เรียนฟรีกับครูบาอาจารย์ค่ะทุกครั้งที่มีเวลาเก่งมากพี่ตุ๊กติ๊กนะคะน่ารักมากเห็นไหมพี่ตุ๊กติ๊กก็เป็นหลักฐานเรียนฟรีอย่าคิดว่าการเรียนฟรีเนี่ยมันไม่มีค่าครูคิดเสมอว่าทุกการเรียนทุกการสอนของอาจารย์
มันมีค่าทั้งหมดทุกคลิปของอาจารย์มันมีค่าทั้งหมดแล้วเราก็มาลงมือทำเชื่อไหมคะตอนนั้นเรารู้สึกว่าอย่างครูเนี่ยครูรู้สึกว่าช่วงนั้นมันเป็นมันเจออุปสรรคเยอะมากเลยแต่ครูได้ยินเสียงของอาจารย์บัณฑิตบอกว่าทุกอย่างกำลังเรียงร้อยเรื่องราวดีๆให้กับคุณแค่นั้นแหละค่ะทุกคนครูลุกขึ้นมาลุยต่อลุกขึ้นมาวิ่งต่อจนมีคุณนับตังในวันนี้จนมีธุรกิจเป็นของตัวเองจนมีแบรนด์เป็นของตัวเองจนมีสตูดิโอเป็นของตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองเห็นไหมสุดยอดไหมดังนั้นครูเชื่อว่าคนที่ฟังคุณนับตังอยู่ตอนนี้คุณก็เป็นเหมือนคุณนับตังที่เริ่มต้นจากใจที่เริ่มต้นจากความศรัทธาที่เริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวเองพวกเราไม่ต้องไปเชื่อมั่นใครค่ะนอกจากเชื่อหัวใจของตัวเองโอเคไหมชัดเจนไหมคะและครูก็บอกพวกเราเสมอว่าไม่ต้องเชื่อคุณนับตังก็ได้แต่ลองทำดูโอเคไหมคะวันนี้เข้าเนื้อหากันเลยนะคะเครื่องกำลังร้อนเลยทีเดียวพวกเราพร้อมแล้วที่จะรับพลังกับคุณนับตังพวกเราพร้อมแล้วที่จะเรียนรู้กับคุณนับตังล้วนเลข888มาให้คุณนับตังหน่อยค่ะรัวมาค่ะรัวมาค่ะคอนเทนต์วันนี้นะคะหัวข้อในวันนี้ก็คือทำไมเรายังไม่ตื่นเต้นกับเป้าหมายของเราทำไมบางครั้งเรารู้สึกเบื่อกับเป้าหมายของเราทำไมเราไม่มีแรงกระตุ้นที่จะลุกขึ้นมาสร้างเป้าหมายของเราเลยคุณนับตังมีวิธีไหนที่จะช่วยพี่ได้ไหมคุณนับตังมีวิธีไหนที่จะช่วยหนูได้ไหมคุณนับตังมีวิธีไหนที่จะช่วยแบ่งปันไหมครูเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่เคยเบื่อกับเป้าหมายของตัวเองไม่ไปถึงไหนสักทีทำไมวนอยู่แบบนี้ชีวิตทำไมมันได้กว่านี้อีกไหมมันเริ่มเบื่อมันเริ่มไม่มีความตื่นเต้นว้าพี่แหม่มนะคะรัวเลข888มาเลยทีเดียวนะคะน่ารักมากๆพี่แหม่มกัลยานะคะเป็นพี่อีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวนะคะที่เคยทำงานโรงงานด้วยกันและเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของครูชัดเจนมากทำงานเป็น QC เหมือนกันเห็นไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเข้าไปครั้งแรกเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนที่มีความมั่นใจเลยทุกคนแต่ด้วยการที่เราเรียนรู้เราทำเราลงมือทำเราไลฟ์เราตั้งใจเราฝึกฝนจนมีคุณนับตังในวันนี้โอเคไหมวันนี้คุณจะมาบอก2 ข้อเน้น2 ข้อเน้นสิ่งแรกสิ่งที่ครูทำคือเวลาที่ครูเบื่อกับเป้าหมายของตัวเองไม่มีความตื่นเต้นในเป้าหมายของตัวเองครูจะบอกว่าเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้อย่าให้อารมณ์ขี้เกียจอย่าให้อารมณ์ที่เราง่วงนอนอย่าให้อารมณ์ที่เราอยากนอนอย่าให้อารมณ์ที่เราผัดวันประกันพรุ่งมันมาควบคุมเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เอาง่ายๆฝึกตัวเองให้มีวินัยบังคับตัวเองอะทุกคนบังคับตัวเองอะฉันไม่อยากตื่นต้องบังคับตัวเองให้ตื่นฉันไม่อยากได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกฉันอยากปิดนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อบังคับตัวเองให้ได้ควบคุมตัวเองให้ได้ให้มีวินัยต่อจากเมื่อวานนี้เลยค่ะก่อนที่ครูจะมีวันนี้ก่อนนอนครูลิสต์ไว้แล้วครูจะไปไหนครูจะทำอะไรครูมีเป้าหมายในแต่ละวันเมื่อวานนี้ก็คีย์แพงมากๆพี่ติ๊กทำงานโรงงานไปด้วยขายของออนไลน์ไปด้วยโอ้ยพี่ติ๊กน่ารักมากเก่งมากต้องแบบนี้ค่ะย้อนกลับไปของพี่ติ๊กก่อนครูจะบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยดีมากนะคะเป็นต้นแบบนะคะหลายๆคนครูอยากจะบอกแบบนี้อยากหาเงินเพิ่มอยากหารายได้เพิ่มทำ2 อาชีพเหมือนพี่ติ๊กนะคะอย่าทำอาชีพเดียวเชื่อครูเคยเป็นคนหนึ่งที่ทำอาชีพเดียวถามว่ามันได้ไหมมันได้แต่มันไม่ได้เพิ่มเก่งมากค่ะพี่ติ๊กนะคะสวัสดีครูน้ำพึ่งสวัสดีค่ะนะคะคิดถึงมากนะคะคิดถึงมากเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะได้ไปหานะคะมีโอกาสจะได้ไปหาใกล้แล้วนะคะข้อแรกคือควบคุมตัวเองควบคุมตัวเองให้ได้ฝึกตัวเองให้ได้ลิสต์ออกมาต่อจากเมื่อวานในแต่ละวันเราจะทำอะไรของวันพรุ่งนี้โอเคไหมคะควบคุมตัวเองให้ได้ตบตัวเองเข้าลู่เฮ้ยขี้เกียจว่ะเฮ้ยคุณนับตังบอกว่าไม่ได้เห็นไหมนาฬิกาปลุกเฮ้ยเรารีบลุก
ขอนอนต่ออีก5 นาทีมนุษย์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นจริงไม่จริงไหนใครเคยเป็นแบบนี้บ้างยอมรับมาซะดีๆยอมรับมาซะดีๆใครเคยเป็นเหมือนคุณนับตังบ้างที่สวัสดีลูกตาลโอ้นะคะสปป.ลาวนะคะน่ารักมากเลยคิดถึงนะคะใช่ค่ะมันต้องมีเป้าหมายใครเคยเป็นเหมือนคุณนับตังบ้างที่นาฬิกาปลุกฉันอยากนอนต่อฉันไม่อยากทำอะไรไม่เคยลิสต์เป้าหมายของตัวเองในแต่ละวันว่าฉันจะต้องทำอะไรใครเคยเป็นบ้างยอมรับมานะคะยอมรับมาอยากนอนต่อง่วงนอนมากไม่ได้กินกาแฟก็ง่วงตลอดพลังงานไม่มาใครเคยเป็นคุณนับตังเคยเป็นนะคะพอเรารู้สึกว่าเราต้องควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันต้องลุกฉันต้องทำเมื่อก่อนทำงานประจำนะคะเวลาที่จะไปทำงานเนี่ยหัวหน้าบอกว่าต้องเข้างาน6 โมงเช้าเราตื่นตั้งแต่ตี 5แต่พอเราทำงานตัวเองฉันตื่นสายมนุษย์จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ฉันตื่น2 โมงเช้าฉันตื่น9 โมงเช้าเห็นไหมไม่มีการควบคุมตัวเองแต่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้คนสำเร็จเขาควบคุมตัวเองได้นะคะโอเคไหมดังนั้นเราต้องควบคุมตัวเองได้ข้อแรกเลยเคยเป็นค่ะแต่ทุกวันนี้อยากได้ตังค์ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่เยี่ยมนะคะสุดยอดมากพี่ติ๊กนะคะและสิ่งที่2เมื่อเราเกิดอาการเบื่อกับเป้าหมายของตัวเองเมื่อเราเกิดอาการไม่ตื่นเต้นกับเป้าหมายของตัวเองมันมีคำถาม1 คำที่คุณนับตังถามตัวเองตลอดคือทำไมเป้าหมายของฉันมันถึงสำคัญสำหรับฉันครูจะมองที่เป้าหมายว่าเราอยากเป็นอะไรเป้าหมายของครูคือครูอยากเป็นคนสำคัญระดับโลกมันทำไมมันสำคัญกับคุณน่ะทำไมมันสำคัญกับคุณน่ะสมมติว่าพี่ติ๊กอยากเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ทำไมพี่ติ๊กถึงอยากเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ทำไมพี่แหม่มถึงอยากเป็นเจ้าของธุรกิจมันสำคัญกับพี่แหม่มยังไงมันเป็นคำถามที่ครูถามตัวเองเมื่อไหร่ที่ครูเบื่อเมื่อไหร่ที่ครูรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นครูถามตัวเองเลยน้ำตังอยากเป็นอะไรอยากเป็นคนสำคัญระดับโลกอยากช่วยคนอยากแบ่งปันแนวคิดอยากแบ่งปันการสร้างรายได้อยากแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการสร้างตัวตนทำไมมันสำคัญกับคุณถามตัวเองทำไมมันสำคัญฉันอยากเห็นคนประสบความสำเร็จฉันอยากเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างมหาเศรษฐีฉันอยากจะสำเร็จทุกอย่างทุกด้านของชีวิตฉันอยากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงฉันอยากจะเป็นต้นแบบในการดูแลตัวเองฉันอยากจะเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนแล้ววันนี้อยากจะเป็นต้นแบบแล้วไม่ลุกขึ้นมาทำหรออยากตื่นสายหรอขี้เกียจหรอง่วงนอนหรอผัดวันประกันพรุ่งหรอใครจะมาเอาคุณเป็นแรงบันดาลใจนี่หรอนิสัยของคนระดับโลกให้เหตุผลกับตัวเองถามตัวเองซ้ำๆหลังจากนั้นคุณเริ่มแบบไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละคุณจะบอกว่าไม่มีใครหวังดีกับเรานอกจากตัวเราไม่มีใครให้กำลังใจเราได้ดีกว่าตัวเองครูทำแบบนี้ทุกครั้งค่ะมันไม่มีใครมาบอกครูว่าคุณทำได้นะคุณต้องวิ่งนะคุณต้องทำนะไม่ได้นะมันไม่มีใครมาบอกเรามันไม่มีใครมาบังคับเราได้นอกจากตัวของเราต่อให้มีคนอื่นมาบอกเราว่าพี่ติ๊กทำได้นะพี่ติ๊กลุยนะพี่ติ๊กต้องไปให้ถึงฝันพี่ติ๊กต้องไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเองแต่พี่ติ๊กไม่ทำแต่พี่ติ๊กไม่เอามันก็เหมือนเดิมดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมตัวเองบวกกับการตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันจะต้องสำเร็จแบบนี้ทำไมเป้าหมายแบบนี้มันถึงสำคัญกับฉันชัดเจนไหมคะทุกครั้งที่ครูมีคำถามแบบนี้กับตัวเองเนี่ยครูแบบอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยเราอยากเป็นคนสำคัญระดับโลกแบบนี้หรอนี่สวัสดีครูกิ๊กมาแล้วนี่
นักเรียนดีเด่นนะคะครูกิ๊กมาแล้วนะคะน่ารักมากๆเลยเห็นไหมรักและคิดถึงมีแต่คนคิดถึงคุณนับตังมีแต่คนรักคุณนับตังเห็นไหมจะเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นวันนี้ใครว่างเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยค่ะโอ้ยินดีต้อนรับนะคะครูกิ๊กนะคะยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะมาปรับเปลี่ยนลุคนะคะซึ่งจะได้ปังกว่าเดิมแน่นอนไหนครูกิ๊กก็พูดแล้วนะคะครูขอพูดต่อเลยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็เช่นเดียวกันวันนี้คุณเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์คุณหรือคุณเป็นแม่ทีมใหญ่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองสร้างมูลค่าให้กับตัวเองคุณตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์แต่เราไม่ได้ความสำคัญเราเฉยชาเราเพิกเฉยกับสิ่งที่เราลงมือทำกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราคำว่าแม่ทีมมันต้องขนาดไหนมันต้องเป็นต้นแบบเห็นไหมครูกิ๊กบอกว่าจะมาถ่ายรูปครูกิ๊กบอกว่าจะมาปรับลุคตัวเองอัปเกรดตัวเองต่อให้ครูที่สอนจะเก่งมากแค่ไหนแต่เราไม่ลงมือทำเองก็ไม่ถึงฝันปรบมือให้พี่ติ๊กเจ๋งมากค่ะเพราะไลฟ์สไตล์เหมือนกับคุณนับตังค่ะสู้ชีวิตเหมือนกันขอบคุณมากนะคะครูกิ๊กน่ารักมากๆเลยนะคะน่ารักมากๆเห็นไหมคนเหมือนกันจะดูดคนเหมือนกันเข้ามาหาเราเห็นไหมคุณน้ำพึ่งบอกว่าแพงมากพี่ติ๊กคือทีมงานใช่ไหมคือตัวแทนกิ๊กเองโอ้น่ารักไม่แปลกใจเลยจีเนียสเหมือนกันเลยครูกิ๊กนะคะไม่แปลกใจเลยที่พี่ติ๊กมีสมองอัจฉริยะมากๆพูดไปคือแบบพร้อมรับเสมอเห็นไหมคะดึงดูดตัวแทนมาฟังครูให้หมดเยี่ยมโหฉลาดมากนี่ก็คือโคตรจีเนียสเลยฉลาดมากๆเลยเห็นไหมคะใครที่มีทีมงานนะคะสามารถทำเหมือนครูกิ๊กได้เลยไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้กับคุณนับตังได้มันเป็นหลักฐานค่ะเนี่ยอย่างครูกิ๊กเขาทำจีเนียสมากเห็นไหมคะส่งหลักฐานให้ดูว่าเฮ้ยเมื่อก่อนคุณนับตังก็ไม่ใช่คนสำเร็จนะแต่วันนี้คือสามารถเป็นมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เริ่มจากการที่ไลฟ์เริ่มจากการที่มีความเชื่อเรื่องทุนตัดไปก่อนแต่ก่อนพี่ติ๊กไม่กล้าถ่ายรูปโปรไฟล์สดค่ะเดี๋ยวนี้เก่งไม่กล้าถ่ายรูปไม่กล้าไลฟ์นะคะเดี๋ยวนี้เก่งมากๆมีตัวแทนเยอะมากค่ะไม่มีทุนกิ๊กสอนจนปังสุดยอดขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหลักฐานในวันนี้ได้ฟังแล้วมันปลื้มมากๆได้ฟังแล้วมันมีความสุขมันอยากจะทำต่อเห็นไหมเป้าหมายของครูใกล้เป็นจริงละเป้าหมายของครูจะเป็นจริงละเห็นไหมคะมีนะคะค่อนข้างเยอะมากๆเลยสำหรับลูกศิษย์ที่ไม่กล้าไลฟ์ไม่กล้าแบ่งปันไม่มั่นใจในตัวเองเวลากดไลฟ์เนี่ยสั่นมือสั่นไปหมดเลยไม่รู้จะพูดอะไรปากสั่นไปหมดเลยเห็นไหมแต่พอเวลาเข้ามาเรียนรู้กับคุณนับตังเนี่ยมันทำให้อยากทำมันมีพลังมากขึ้นมันอยากจะลุยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังเป็นแบบนั้นให้คุณลงมือทำทันทีอย่าสนใจคนดูเป็นอันขาดถ้าเราให้ด้วยหัวใจจริงๆไม่มีเงื่อนไขในการให้ไม่จำเป็นต้องได้รับคำตอบแทน1 คนที่เข้ามาขอบคุณคุณนับตังมันคือพลังมหาศาลโอเคไหมคะเอาความรู้จากครูนับมาปรับใช้ค่ะครูนับจะรู้กิ๊กเปลี่ยนไปเยอะโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมากความสม่ำเสมอพลังงานบวกไม่แคร์ใครเดินวิ่งในลูกของตัวเองสุดยอดมากนะคะพี่ชลลินบอกว่าสุดยอดมากคลิปนี้นะคะดังนั้นเรียนคลิปนี้ซ้ำๆบ่อยๆนะคะเมื่อพลังงานของเรารู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นมันเริ่มลดน้อยถอยลงให้เราดูคลิปนี้หรือคัดลอกลิงก์ไว้ส่งไว้ให้ทีมงานดูโอเคไหมคะให้ก่อนจึงได้รับคำนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมฉันจะต้องให้ก่อนฉันถึงจะได้รับเดี๋ยวครูจะมาขยี้ให้ฟัง
เอาให้พวกเราเข้าใจแบบลึกซึ้งว่าทำไมฉันต้องให้ก่อนโอเคไหมเดี๋ยวครูจะมาขยี้ให้ฟังแบบให้พวกเราเก็ตอะให้พวกเรารู้เลยว่าทำไมฉันจะต้องให้ก่อนโอเคไหมคะแรกกลัวมากค่ะแต่ทุกวันนี้ไม่กลัวแล้วพี่ติ๊กครูจะเล่าให้ฟังลูกศิษย์ครูนะคะพี่มะเจมะณัฐวรรณการค้าที่เมืองเพชรบุรีนะคะเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและเป็นคนหนึ่งที่น่ารักนะแล้วสวยมากๆเลยแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะสบตาตัวเองในกล้องอ่ะเขากลัวไปหมดเลยเขาสั่นไปหมดเลยแล้วพอได้เข้ามาโค้ชชิ่งกับครูนะได้เข้ามาเรียนรู้กับครูเจอตัวต่อตัวเลยครูสอนครูแบ่งปันจนตอนนี้ไลฟ์วันหนึ่ง4 รอบ3 รอบ4 รอบหน้า Facebook 2 รอบใน TikTok 2 รอบสุดยอดไหมจากคนที่พูดไม่เป็นเลยพูดไม่เก่งเลยไม่มีความมั่นใจเลยไม่กล้าสบตาตัวเองเลยในกล้องไม่กล้ามองตัวเองเลยตอนนี้วันหนึ่ง4 รอบครูเลยถามว่าทำไมไลฟ์บ่อยจังเลยเขาบอกว่าหนูมีความสุขอะครูหนูตื่นเต้นอะครูหนูชอบหนูได้เพื่อนใหม่เขาชอบอะสุดยอดไหมสวัสดีค่ะพี่กาญจนาสวัสดีค่ะใจจะเอาขาแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก3สู้เพื่อความรวยส่งต่อผู้คนเป็นคนดีและสิ่งดีๆก็จะเข้าหาจริงใช่ทุกการให้ของเราอย่างที่บอกค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคาดหวังว่าสมมติว่าเราให้เราแบ่งปันเราไลฟ์หรือเราให้ข้อมูลกับลูกค้าแต่เราหวังลึกๆเขาต้องมาเปิดบิลกับเราเขาต้องมาซื้อสินค้ากับเราวันนั้นคุณจะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ใจของลูกค้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้กับเขาโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเขาต้องการรู้สรรพคุณสินค้าของเราส่งให้เขาต้องการวิธีการใช้สินค้าของเราส่งให้ด้วยความไม่คาดหวังเต็มใจที่จะให้คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกลับมาคนนั้นคนที่คุณให้ข้อมูลเขาคนที่คุณตอบคำถามเขาอาจจะไม่ได้มาเปิดบินกับคุณค่ะแต่อาจจะเป็นคนอื่นค่ะที่เข้ามาเปิดบินกับคุณที่เข้ามาเป็นตัวจริงของคุณเคยเป็นไหมคะครูนับตังเคยเป็นค่ะเคยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนหนึ่งให้ข้อมูลคนนี้บอกด้วยความจริงใจบอกด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่จักรวาลค่ะส่งทีมงานและพาร์ทเนอร์ที่มีหัวใจเหมือนคุณนับตังเลยอยู่ดีๆมาเปิดบิน 1,000 กล่องอยู่ดีๆมาเปิดบิน500 กล่องอะไรก็เกิดขึ้นได้แค่เราให้ด้วยหัวใจโอเคไหมคะใครที่เป็นแม่ทีมใครที่เป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้ครูเป็นกำลังใจให้โอเคไหมอย่าเสียใจที่เขามาสอบถามข้อมูลกับเราแล้วทำไมเขาไม่เปิดบินกับเราทำไมเขาไม่เปิดบินกับคนอื่นไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยคนบนโลกนี้มีอีกเยอะมากมายคนบนโลกนี้มีเยอะมากๆโอเคไหมคะไม่จำเป็นต้องเสียใจถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกเสียใจแสดงว่าเราหวังอะไรบางอย่างกับคนนั้นโอเคไหมโอเคไหมเราจงจับความรู้สึกของตัวเองให้ได้เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกเสียใจวะทั้งที่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่สอบถามข้อมูลฉันนะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาอะไรเขาทักมาหาเราตลอดอะแต่ทำไมเขาไปเปิดบินกับคนอื่นแต่ทำไมเขาไปซื้อกับคนอื่นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดแบบนี้แสดงว่าคุณก็ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเขาโอเคไหมคะจงยินดีไม่เป็นไรมีคนเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นต้องเสียใจโอเคไหมคะสวัสดีครูแพรว่าสุดยอดมากวันนี้คือพลังล้นมากนะคะพลังเต็มเปี่ยมมากๆพวกเราอาจจะมองเห็นนะว่าเฮ้ยทำไมคุณนับตังสวยขึ้นแล้วก็หน้าเด็กขึ้นไม่ต้องแปลกใจค่ะนะคะมันเกี่ยวอะไรคะตอนนี้คือปังมากๆค่ะจะหาเวลาไปถ่ายรูปเอาให้สุดๆไปเลยพัฒนาตัวเองทุกวันเรียนรู้ตลอดค่ะเยี่ยมยินดีต้อนรับครูกิ๊กนะคะพี่ตุ๊กติ๊กบอกว่าสู้และลุยอย่างเดียวค่ะไม่ฟังเสียงใครฟังเสียงหัวใจของตัวเองยอดต้องแบบนี้นะคะลูกศิษย์คุณนับตังต้องแบบนี้สิคะ
มันใช่เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่แบบถ้าไม่มีพวกเราไม่มีครูนับตังค์นะคะครูจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ครูให้นั้นพวกเราได้รับหรือเปล่าหรือใครได้รับหรือไม่แต่คนที่คอมเมนต์คนที่บอกผลลัพธ์ครูนับตังค์คนที่เข้ามาขอบคุณในอินบ็อกซ์1 คำที่ขอบคุณครู1 คำที่เล่าให้ครูฟัง1 ประโยคหรือ1 ผลลัพธ์ที่เล่าให้ครูฟังนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้ครูรู้ว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นและเราจะส่งต่อไปเรื่อยๆครูก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะคำพูดของเราหรือเปล่าไม่แต่ครูรู้สึกว่าใครๆที่ได้เข้ามาเรียนรู้กับครูนับตังค์คนนั้นโคตรโชคดีตอนนี้กิ๊กเป็นไอดอลของใครหลายๆคนสุดยอดเก่งมากโอ้ดีใจที่ได้เห็นเพราะเมื่อก่อนนี้ครูกิ๊กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยพูดกับครูนับตังค์ว่าครูนับตังค์เป็นไอดอลของครูกิ๊กและตอนนี้ก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนโอ้สุดยอดมันต้องแบบนี้นะคะเห็นไหมสุดยอดไหมพี่ติ๊กก็จะมีลูกศิษย์มีทีมงานที่เขาต้องการที่เขาอยากเป็นเหมือนพี่ติ๊กเก็ตไหมชัดเจนไหมแล้วเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ยังไงใช่ครูถึงบอกไงว่าถ้าเราอยากเป็นแม่ทีมที่เก่งเราจะมาเบื่อกับเป้าหมายของตัวเองไม่ได้เราจะมาไม่มีแรงตื่นเต้นกับเป้าหมายของตัวเองไม่ได้เห็นไหมเพราะเขาให้เราเป็นแรงบันดาลใจเพราะเขาเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจนะคะและทุกคนทักมาบอกว่า FC ทักทั้งชายและหญิงบอกว่าชอบพี่กิ๊กสนใจเป็นตัวแทนมาเยอะมากโอ้ยสุดยอดเนาะเก่งมากสุดยอดมากแม่ทีมกิ๊กเก่งและขยันมากๆสุดยอดเห็นไหมคะเจ๋งมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ได้ยินนะคะที่ได้ยินอย่าน้อยค่ะสู้และก็ขยันไว้ใช่นะคะไม่ต้องน้อยนะคะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำต่อให้วันนี้เราขายไม่ได้แน่นอนพรุ่งนี้พอถึงพรุ่งนี้ปุ๊บเราขายไม่ได้วันต่อมาเราก็จะขายได้คุณน้ำตังขายของไม่ได้เนี่ยประมาณเกือบ3 เดือนนะคะเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการขายของออนไลน์เลยแต่พอเราไม่หยุดมันต้องมีของเราที่เราขายได้สักวันหนึ่งเห็นไหมถ้าเกิดวันแรกที่ครูขายไม่ได้ครูหยุดจะไม่มีคุณนับตังในวันนี้เลยโอเคไหมโอเคขอสวยรวยเก่งละกันค่ะเลิศนะคะโอ้ได้ยินแล้วแบบพลังลุกไฟลุกขึ้นมาเลยนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่สุดเลยดีใจที่เราได้เจอกันเราจะสวยและรวยเก่งหาเงินใช้เองค่ะ yes นะคะคนเขาติดตามเราค่ะอย่าหยุดไลค์ค่ะ yes นี่ต้องแบบนี้นะคะขอบคุณที่สุดเลยนะคะและสำหรับใครที่อยากจะหนูอยากมีพี่เลี้ยงหนูอยากมีเมนทอร์หนูอยากจะก้าวไปสู่ความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณอยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะคุณนับตังยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะอยากจะเรียนคอร์สนะคะสร้างตัวตนอย่างไรให้ติดตลาดสามารถทักไปที่ LINE @nt8888 ได้เลยนะคะครูสอนสดๆ2 วันแล้วก็ติดตามผลอีก1 เดือนแบบซิงกันเลยทีเดียวนะคะเอาให้ปังไปเลยทีเดียวทั้งเพจทั้ง TikTok นะคะแต่ครูจะเน้นมาที่ Facebook มากกว่าโอเคไหมคะเจอกันแน่นอนสำหรับคนที่ตัดสินใจนะคะเจอกันแน่นอนเดี๋ยวครูมีราคาโปรโมชั่นให้สำหรับการโคชชิ่งละกันก็จะได้ทั้งปรับลุคเปลี่ยนโปรไฟล์นะคะปรับลุคตัวเองให้ปรับลุคคุณให้เป็นนักธุรกิจออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะสำหรับสินค้าที่คุณขายอยู่ในตอนนี้โอเคไหมแล้วก็บอกเทคนิควิธีการหรือแม้กระทั่งแนวความคิดในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เอาให้จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานโอเคไหมคะตัวแทนกิ๊กเข้ามาติดตามครูเยอะมากๆค่ะจัดไปค่ะเรียนให้ครบเยี่ยมนะคะเก่งมากๆเลยนะคะโอเควันนี้นะคะขอบคุณมากๆเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามดูว่าคุณนับตังจะแบ่งปันอะไรให้กับพวกเราโอเคไหมใจฟูและรวยสุดๆครูกิ๊กเนี่ยค่ะเป็นฉลาดทำงานฉลาดเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานฉลาดน่ารักมากๆเลยนะคะมันไม่ใช่แค่เราที่สอนเองส่งลิงก์นะคะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทีมงานของตัวเองด้วย
เจ๋งเจ๋งมากๆเลยโอเควันนี้นะคะดีใจมากที่เราได้เจอกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย